สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Home Assistant บน Mini PC นะครับคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กๆที่เราจะติดตั้งอยู่ในบ้านของเรานะครับการติดตั้ง Home Assistant เนี่ยก็จะมีหลายวิธีเช่นการติดตั้งบน Raspberry Pi บนคอมพิวเตอร์ไซส์เล็กๆหรือการติดตั้งบน Windows ซึ่งอันนั้นเป็น VM นะครับสำหรับการติดตั้งบน Mini PC หรือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับวิธีนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองเซิร์ชดูนะครับจะพบว่าเราจะต้องถอดฮาร์ดดิสก์บนคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆไปใส่ USB แล้วก็นำไปแฟลชบนคอมพิวเตอร์นะครับแต่พอดีผมได้ลองนะครับแล้วก็เราจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับในการที่เราไม่ต้องถอดฮาร์ดดิสก์ไปนะครับเราสามารถแฟลชบนมินิ PC บนเครื่องนั้นไปได้เลยนะครับก็สำหรับการติดตั้ง Home Assistant บน Mini PC นี่นะครับเราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาตัวหนึ่งนะครับเป็นโปรแกรม Flash Firmware ชื่อ Balena นะครับขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับโปรแกรมตัวนี้เป็นตัว Flash Firmware ของ Home Assistant นะครับซึ่งโปรแกรมตัวนี้มันรันบน Windows นะครับผมก็เลยมาทดสอบดูนะครับว่าเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับเพื่อที่จะสามารถแฟลชบน Mini PC ไปได้เลยนะครับเพราะอย่างเครื่อง Mini PC หรือ Thin Client หรือ Intel NUS เนี่ยนะครับจะใช้ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ M2 เราจะไปหาตัวแปลง USB M2 ก็จะต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่ผมเลือกใช้ Thin Client นะครับผมไปหาซื้อมือสองมานะครับเพราะว่าราคามันไม่ค่อยสูงและอีกอย่างหนึ่งมันก็มีขนาดเล็กนะครับหรือเพื่อนๆจะมองหาตัวที่เป็น Intel NUS ก็ได้นะครับอย่างอันนี้ที่ผมหามาก็เป็นของ Thin Client ของ HP นะครับตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะได้ราคานี้ไปอีกนานสักเท่าไหร่นะครับอาจจะอยู่ที่ราคาได้ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับซึ่งตัวนี้จะดีกว่า Raspberry Pi นะครับมี CPU มีช่อง USB มีเคสมาเรียบร้อยแล้วถ้าเราไปซื้อ Raspberry Pi เนี่ยความเร็วก็จะสู้ไม่ได้นะครับแล้วเคสเนี่ยเราต้องไปหาซื้อเพิ่มอีกสำหรับตัวนี้เขาไม่มีฮาร์ดดิสก์กับไม่มีแรมมาให้นะครับผมก็ต้องไปหามาใส่เพิ่มหลังจากที่สินค้ามาถึงนะครับก็ตรวจดูสภาพนิดหน่อยก็เรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับผมก็เอามาใส่แรมเพิ่มแล้วก็ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับจะเห็นว่าฮาร์ดดิสก์ต้องใส่แบบเป็น M2 SSD นะครับซึ่งกรณีนี้ถ้าเราจะแฟลช Home Assistant เราก็จะต้องนำตัวฮาร์ดดิสก์อันเนี้ยไปแฟลชเฟิร์มแวร์ก่อนแต่ทีนี้ถ้าเราไปแฟลชบนคอมเครื่องอื่นเราก็จะต้องซื้อ USB ที่สำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์ M2 เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับตรงนั้นก็อีก 200-300 บาทแล้วเราก็ใช้ครั้งเดียวก็เลยลองหาวิธีดูนะครับว่าทำยังไงที่เราจะให้เราแฟลชบนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไปได้เลยนะครับภายหลังจากที่ใส่ฮาร์ดดิสก์และแรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เอาตัวแฟลชไดรฟ์ที่เป็น Windows PE นะครับอันนี้ผมเคยทำบทความการติดตั้ง Windows PE ลงแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับก็บูตเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีการติดตั้ง Windows PE หลังจากที่เราบูตเข้ามาผ่าน Windows PE แล้วนะครับในขั้นตอนแรกเราจะต้องไปดาวน์โหลดตัว Home Assistant ก่อนนะครับก็เข้าเว็บไปเลยให้เราเข้าไปดาวน์โหลด Home Assistant ที่หัวข้อของ Intel NUS นะครับหรือ Generic x86 x64 เนี่ยนะครับเข้าไปดาวน์โหลดตัวบูตเลยนะครับตรงนี้มันจะมีตัวที่เป็นแบบ Portable กับที่เป็นแบบติดตั้ง exe นะครับจริงๆตรงนี้ผมลองมาก่อนแล้วนะครับก็คือว่าถ้าบูตแบบถ้าเลือกโหลดแบบ Portable นะครับมันจะรันไฟล์ไม่ขึ้นนะต้องดาวน์โหลดแบบเป็นตัวติดตั้งมาแล้วก็มาติดตั้งลงบน Windows PE นี่นะครับมันถึงจะบูตขึ้น
อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมก๊อป URL ของเฟิร์มแวร์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตรงนี้โหลดไฟล์ Setup เสร็จแล้วก็มาติดตั้งนะครับติดตั้งเสร็จก็จะมีไอคอนของโปรแกรม FAT โผล่ขึ้นมาแล้วก็เปิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ URL ที่เราก๊อปไว้เมื่อสักครู่นะครับตัวเครื่องต้องต่อสาย LAN ต่อเน็ตไว้ด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลือกตัวไรท์ที่จะให้แฟลชนะครับก็เลือกฮาร์ดดิสก์บนเครื่องเรานะครับเขาจะถามว่ามันเป็นฮาร์ดดิสก์ของระบบเราจะจัดการแฟลชไหมเราก็ตอบyes ไปนะครับแล้วเราก็รอโปรแกรมแฟลชสักครู่นะครับแต่ปรากฏว่าแฟลชไม่สำเร็จนะครับวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลนะครับเดี๋ยวเราต้องหาวิธีใหม่กันดูสาเหตุเป็นเพราะว่าตัว Temp Drive ที่ Windows PE เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยขนาดมันนิดเดียวนะครับมีขนาดไม่ถึงกิกในขณะที่ตัว ROM ที่มันแตกไฟล์มาแล้วเนี่ยของ Home Assistant มันมีขนาด6กิกนะครับจึงทำให้มันแฟลชไม่ได้เดี๋ยวผมจะแก้ไขด้วยการหาวิธีการพยายามแตกไฟล์ตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยเบิร์นมันเข้าไปในฮาร์ดดิสก์เลยเดี๋ยวลองมาดูวิธีกันนะครับหลังจากที่เราลองวิธีแรกแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับทีนี้ผมก็จะต้องไปทดลองดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์มาใหม่นะครับเมื่อสักครู่เราคัดลอกมาเป็น URL ของเฟิร์มแวร์นะครับแต่ตอนนี้เราจะเอาเฟิร์มแวร์เนี่ยมาเก็บไว้ในเครื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรา Copy ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอามาวางไว้บน address เลยครับแล้วเราก็ดาวน์โหลดลงมาเก็บไว้นะครับโอเคอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับผมก็จะ cancel ไปนะหลังจากนั้นให้เรากลับมาบูตด้วย Windows PE อีกครั้งนะครับอันนี้ผมเป็น Windows PE ตัวอื่นนะครับเพราะว่าลองมาหลายตัวก็ไม่เกี่ยวนะครับจะใช้ตัวไหนก็ได้พอได้ตัวเฟิร์มแวร์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราก็แตกไฟล์ในที่นี้ใช้ตัว 7-zip แตกนะครับหลังจากแตกไฟล์เสร็จก็จะได้โฟลเดอร์แล้วก็มีตัวไฟล์ Image อยู่ข้างในนะครับขนาดประมาณ6กิกนะครับต่อมาผมจะไปเบิร์นตัวไฟล์ Image 6กิกตัวนี้นะครับลงฮาร์ดดิสก์M2 ของเราโดยไปเปิดไฟล์ชื่อ Active Disk Image นะครับเมื่อเปิดเข้ามาได้แล้วก็ให้เราเลือกที่ Image to Disk นะครับกด Nextแล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ Image ของเราที่เราแตกตัวที่เราแตกมาแล้วนะครับถ้ามองไม่เห็นให้เราเลือกชนิดไฟล์เป็น all นะครับเราก็จะเห็นไฟล์ขึ้นมาละโอเคครับแล้วก็เลือกเบิร์นแบบทั้งดิสเลยนะครับทีนี้ก็เลือกฮาร์ดดิสก์รูปที่เราจะต้องการเบิร์นลงไปนะครับในที่นี้ก็เป็นตัว SSD M2 นะครับ Aperture 240 กิกกด Next เลยครับผมก็จะข้ามไปนะครับเพราะว่าผมก็ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราลองไปดูที่ตรง Partition กันนะครับใช้โปรแกรม Mini to Partition นะครับเปิดเข้าไปหลังจากที่เบิร์นเสร็จนะครับจะเห็นว่าเราได้เบิร์น Home Assistant เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมี Partition เยอะเลยส่วนพื้นที่ว่างข้างหลังอยู่อีก200กว่ากิกนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลไปนะครับเดี๋ยวเราเปิด Home Assistant แล้วเดี๋ยว Home Assistant เขาจะขยาย Partition Data ให้มาใช้เต็มเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดเครื่องชัตดาวน์ถอด USB ออกให้หมดแล้วก็เปิด Mini PC ของเรานะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ Home Assistant ต่อไปนะครับก็โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็แนะนำวิธีการติดตั้ง Home Assistant โดยที่ไม่ต้องเอา Hard Disk M2 ไปแฟลชบนคอมเครื่องอื่นให้ดูเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่างไรฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ